การกดลงหลังหน้าจอของ Vivo Y 40โชว์17นะครับลักษณะเดียวกันคล้ายๆกันนะรุ่นพวกนี้ใช้ที่กดในรุ่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมจะใช้เป็นตัวdongleของ MRT นะครับเวอร์ชัน395ก่อนอื่นเราก็มาที่ไดเวอร์ก่อนนะครับเพื่อจะดูว่าเครื่องคอนเนคหรือไม่ในการตัวเครื่องนี้เป็นเครื่องดับสนิทนะแล้วก็ไปที่เริ่มนะครับวาดไปสวยก็เป็นวาดแบบ yes เลือก tick format สตาร์ทได้เลยนะครับแล้วก็คอนเนคเครื่องโดยการกดเพิ่มเสียงลดเสียงพร้อมกันนะครับแล้วก็คอนเนคสายแต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน9หรือเวอร์ชัน10เรายังไม่สามารถหาได้เซ็ตมือนะครับส่วนมากเลยถ้าเป็นเวอร์ชัน Android 11ขึ้นไปส่วนมากจะหาได้เซ็ตมือได้นะครับลักษณะนี้แต่เราก็ต้องไปแก้ตัว FRP หรือว่าตัว Gmail นะครับอีกครั้งนะครับชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับจากวิธีทริคต่างๆนะครับที่ไม่กระทบร้านมือถือด้วยกันด้วยนะครับอย่างผมเองก็ทำมือถือที่ผมบอกได้ก็คือเป็นการแก้ปัญหาทั่วไปนะครับแค่สำเร็จครับผมใช้กล้องมือถือในการทำนะครับมาดูครับว่าติด Gmail หรือไม่